ยังไม่รู้จักสกายฟันเราคือคนที่จัดหาแพ็กเกจตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักในราคาสุดคุ้มสำหรับคนที่ชอบเที่ยวเองบอกเลยว่าจองแพ็กเกจกับเราถูกกว่าจองแยกกันกว่า 40% เรื่องที่พักก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่ตรงปกเพราะเรารับประกันว่าโรงแรมในแพ็กเกจเลิศทุกที่ใกล้ที่ช็อปเดินทางสะดวกปลอดภัยแน่นอนจองกับสกายฟันจองแล้วเที่ยวได้เลยประหยัดเวลาแถมสะดวกสบายสุดๆแถมจองกับเรารับฟรีน้ำหนักกระเป๋าโหลด20 กิโลกรัมต่อท่านทั้งไปกลับด้วยนะอยากไปเที่ยวไหนจะฟุกุโอกะดานังโซลโอซาก้าเรามีอีกหลายเส้นทางจองได้เลยที่แอปสกายฟันพร้อมรับฟรีประกันภัยการเดินทางด้วยนะ